ผมชื่อเอกเป็นนามสมมุติคุณพ่อของผมรับราชการแต่จะขอข้ามในข้อนี้ไปก่อนโดยข้ามไปเล่าตั้งแต่รุ่นปู่กับย่าภูมิลำเนาอยู่ในภาคอีสานอาชีพนั้นเดาได้ไม่ยากครับกับคนต่างจังหวัดคือเป็นเกษตรกรมีที่ดินทำกินพอสมควรเรียกได้ว่าเป็นชาวนาที่มีฐานะดีกว่าใครในย่านนั้นปู่กับย่ามีลูกด้วยกัน3 คนคนโตกับคนรองเป็นลูกผู้หญิงคนสุดท้องน้องเล็กเป็นลูกผู้ชายคือคุณพ่อของผมเองครับต่อจากนี้ขอเรียกป้าทั้ง2 คนว่าป้าใหญ่กับป้ารองนะครับตามลำดับญาติหลังจากลูกๆทยอยกันมีครอบครัวป้าใหญ่กับลุงเขยยังคงอาศัยอยู่กับย่าซึ่งเริ่มย่างเข้าวัยชราต้องการให้ลูกอยู่ดูแลใกล้ชิดส่วนปู่ได้เสียไปก่อนหน้าแล้วทรัพย์สินไร่นาทั้งหมดย่าได้ยกให้ป้าใหญ่เป็นคนดูแลมานับแต่นั้นลำดับถัดมาคือป้ารองได้แต่งงานกับคนต่างถิ่นและได้ย้ายไปอยู่บ้านสามีต่อมาได้ด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบป้ารองไปเป็นร่างทรงผมไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกตรงๆไม่เชื่อด้วยซ้ำขอย้ำนะว่าที่เอาเรื่องมาลงผมไม่มีเจตนารบหลู่ความเชื่อของใครด้วยความที่ผมฟังความมาจากแม่ซึ่งเป็นน้องสะใภ้ได้เล่าให้ฟังว่าสามีของป้ารองยอมรับไม่ได้กับการเป็นร่างทรงทำให้ต้องแยกย้ายกันไปต่อมาป้ารองได้ย้ายกลับมาอยู่กับย่าแต่ปลูกบ้านแยกออกไปเพื่อสะดวกในการประทับทรงส่วนคุณพ่อทำอาชีพรับราชการตามที่ได้เกริ่นเอาไว้เพราะเป็นลูกชายคนเดียวจึงได้ร่ำเรียนสูงกว่าพวกพี่ๆเมื่อสอบบรรจุได้รับราชการจึงได้ย้ายไปยังจังหวัดต่างๆตามตำแหน่งงานช่วงนั้นครอบครัวของเราจะย้ายถิ่นที่อยู่ตามการงานของพ่อจนกระทั่งผมอายุเข้าเรียนมัธยมปลายครอบครัวของเราได้ย้ายมายังจังหวัดบ้านเกิดเรื่องราวความน่าสะพรึงกลัวอันเกี่ยวกับปอบจึงได้เกิดขึ้นตัวผมเองจากเดิมที่ไม่เคยเชื่อเรื่องปอบก็จำต้องเชื่อครับตามมาฟังเรื่องราวของผมได้เลยช่วงนั้นป้าใหญ่ได้ขายที่ไปบางส่วนนำเงินไปซื้อวัวเอามาขนส่งขายให้นายทุนในเมื่อนาก็ต้องทำป้ากับลุงเลือกที่จะจ้างคนงานมาช่วยไปได้ผัวเมียคู่หนึ่งมาดูแลวัวทั้งฝูงสูงวัยกว่าลุงเขยกับป้าใหญ่เสียอีกผมเองไม่คุ้นเคยกับ2 ผัวเมียมากนักในเมื่อมีหน้าที่ต้องเรียนรู้แต่เพียง2 ตายายอาศัยอยู่กระท่อมหัวนาขาดเหลืออะไรก็จะมาเอากับนายจ้าง1 เดือนต่อมาย่าเริ่มป่วยเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจทำให้ป้าต้องสละเวลาจากการงานพาย่าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นโรคติดหมอต้องไปมาบ่อยป้ารองก็ทักบอกให้พาย่าไปสะเดาะเคราะห์ป้าใหญ่กับลุงเขยไม่เชื่อเห็นอยู่ว่าย่าป่วยโรคคนแก่ก็ต้องหมั่นพาไปรักษาไม่นานก็กลับมาพักฟื้นที่บ้านได้ลูกๆเอาย่ากลับมาพักฟื้นได้ไม่นานอาการก็ทรุดลงอีกจนต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเพราะย่ามีอาการไข้สูงหนาวสั่นหมอวินิจฉัยว่ามีการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะก็ได้รับการรักษาจนอาการดีขึ้นได้กลับบ้านคราวนี้ป้าใหญ่กับพ่อหารือกันจะยอมทำตามป้ารองเรื่องพาแม่ไปสะเดาะเคราะห์ตามคำแนะนำของป้ารองเมื่อไปทำมาแล้วอาการของย่าเหมือนจะดีขึ้นพ่อกลับมาพักฟื้นระยะหนึ่งย่าก็ถูกส่งเข้าโรงพยาบาลอีกคราวนี้หมอวินิจฉัยอาการเกี่ยวกับโรคปอดกับมีอาการไอเป็นเลือดได้นอนโรงพยาบาลอีกหลายคืนเป็นโรคที่ย่าเคยเป็นแต่รักษาไม่หายแล้วลูกๆผัดกันมานอนเฝ้าไข้เกือบสัปดาห์ระหว่างที่นอนโรงพยาบาลเวลาไปเยี่ยมย่าก็จะร้องไห้ทุกครั้งโดยที่ไม่รู้สาเหตุเราไม่อยากซักไซเพราะกลัวย่าเหนื่อย
ปกติย่าพูดไม่ค่อยมีเสียงอยู่แล้ว ในที่สุดหมอก็อนุญาตให้กลับพักฟื้นที่บ้านได้โดยที่ได้ยากลับมาเยอะมากแต่ย่าไม่ยอมทานข้าวทานยาจนร่างกายผายผอมลงทุกวันย่าเป็นคนตัวเล็กและผอมอยู่แล้วในวันที่ลูกๆพาย่าเข้าโรงพยาบาลย่าได้ขอให้ป้าใหญ่ไปถวายเหล้าและไก่ที่ตำหนักของป้ารองในตอนหลังย่าศรัทธาเจ้าที่ลงประทับทรงป้ารองคราวนี้เจ้าที่ลงประทับป้ารองได้ทักเจ้ากรรมนายเวรของย่ากำลังสบช่องทำให้ป่วยสะเดาะเคราะห์ยังไม่จบจะต้องให้ลูกชายบวชพ่อก็ยินยอมจะบวชให้แม่แต่ขอลางานราชการได้ไม่นานจะต้องลาสิกขากลับมารับผิดชอบการงานและครอบครัวอาการของย่าไม่ดีขึ้นภายหลังหมอบอกให้ย่าทำใจพอกลับมาบ้านย่าก็เพ้ออีกพูดแต่เรื่องผีปอบแกเล่าเป็นตุเป็นตะว่าผีปอบมากวนแกหลับลงทีไรมันก็มาทั้งคืนกลัวจนขนาดไม่กล้านอนห้องหน้าบ้านที่ติดถนนเพราะกลัวว่าผีปอบมันจะเดินเล่ร่อนมาตามถนนลุงกับป้าใหญ่ไม่ได้สนใจแต่ป้ารองเชื่อเอามากกว่าที่ทุกคนจะยอมคอยตามเหตุผลของป้ารองอาการของย่าก็หนักเกินเยียวยาป้ารองได้แต่สายหน้าบอกมันสายเกินไปจะคิดอ่านแก้ไขเอาตอนนี้ด้วยความที่แม่เป็นแต่เพียงแม่บ้านกับดูแลผมเท่านั้นจึงต้องรับภาระดูแลย่าเพิ่มขึ้นอีกตัวผมเองหลังเลิกเรียนก็ต้องไปช่วยผ่อนภาระแม่บ้างส่วนลุงเขยกับป้าใหญ่ทำงานอยู่ในไร่นางานส่วนใหญ่ของเราแม่ลูกคือป้อนข้าวป้อนน้ำพาอาบน้ำกับยกแขนยกขาตามที่หมอสอนมาย่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงทำให้ร่างกายอ่อนแอโรคต่างๆยิ่งรุมเร้าการบีบนวดจะช่วยให้ย่าสบายตัวขึ้นในเย็นวันหนึ่งขณะที่ผมกับแม่จะไปดูย่าตามปกติป้ารองที่ไม่เคยรับภาระดูแลย่าเลยได้มาดักหน้าเราและบอกด้วยน้ำเสียงเย็นชาต่อไปนี้ไม่ต้องไปคุกคีกับย่าอีกแล้วแม่ไม่พอใจป้ารองที่เป็นพี่ผัวคิดเอาด้วยความบริสุทธิ์ใจป้ารองริษยาแม่เกรงพ่อกับแม่จะได้มรดกจากย่ามากกว่าพี่น้องคนอื่นป้ารองไม่โกรธบอกเพียงให้ระวังจะติดเชื้อวัณโรคจากย่าและมีคำพูดประโยคหนึ่งที่เราได้ยินติดหูมาจนทุกวันนี้ป้ารองพูดว่านั่นไม่ใช่ย่าแล้วย่าเราตายไปแล้วที่เห็นคือไม่ใช่ย่าเขารอหาที่อยู่ใหม่ภายหลังจากย่าเสียผมทบทวนคำพูดของป้ารองคงหมายถึงย่าถูกปอบเข้าสิงกินที่เห็นอยู่คือปอบเลยไม่อยากให้เข้าไปคุกคีเดี๋ยวปอบกินย่าหมดแล้วจะมาเข้าแม่ผมเป็นตัวแทนโอเคในห้วงนั้นแม่ไม่พอใจป้ารองเอามากตอนพ่อกลับมาก็แต่คุยเรื่องนี้พ่อบอกอย่าได้ถือสาพี่สาวคนนี้เป็นคนมีองค์ต่อมาจึงหันมาเปลี่ยนเป็นร่างทรงขอแม่อย่าถือสาเลยขณะที่ป้ารองเที่ยวไปบอกกับป้าใหญ่ด้วยถ้อยคำเดียวกันเพื่อป้องกันไม่ให้ปอบมาเข้าแม่อีกคนในตอนนั้นแม่เชื่อโดยสนิทใจพี่สาวผัวทั้งสองคนเอาเรื่องปอบมาอ้างเพื่อกีดกันแม่กับผมไม่ให้เข้าหาย่าเพื่อไม่ให้ย่ายกมรดกให้เราในคืนที่ย่าเสียย่ามีอาการหอบขึ้นมาและร้องหาผมกับแม่จะให้พาไปส่งโรงพยาบาลป้าใหญ่บอกย่าไม่เป็นไรมากหรอกย่ายังเคยเดินไปเข้าห้องน้ำเองเลยผมนี่ถึงกับสะบัดออกมาอย่างหยาบคายย่านอนติดเตียงมาหลายเดือนจะเดินเข้าห้องน้ำเองได้ยังไงย่านอนติดเตียงมาหลายเดือนจะเดินเข้าห้องน้ำเองได้ไงใครเชื่อก็บ้าแล้วผมไม่พอใจในคำพูดนั้นไหนๆย่าก็จากไปแล้วจะเสียความรู้สึกที่ย่าต้องจากไปคนเดียวไม่มีลูกหลานเข้าไปดูใจเลยป้าใหญ่อาจจะเชื่อตามป้ารองไปจริงๆย่าถูกปอบกินและมันกำลังจะย้ายร่าง
ในช่วงที่ผมเลื่อนชั้นขึ้นม .6 ผมมีนิสัยเสียอย่างหนึ่งที่แม่ไม่ชอบเอาเสียเลย คือผมชอบเลี้ยงไก่ชนตอนนั้นผมมีเพื่อนที่เลี้ยงไก่ชนรวมทั้งพาไปเข้าบ่อนทำให้ผมหัดเล่นการพนันตั้งแต่เด็กทำให้มีเงินใช้มือเติบภายหลังพ่อได้ยื่นคำขาดให้ผมเลิกให้ผมเอาใจใส่แต่การเรียนเท่านั้นผมรักไก่ชนเป็นชีวิตจิตใจไก่ชนที่ผมเลี้ยงไว้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ราคาก็ค่อนข้างจะสูงพอสมควรมีลูกก็ขายได้ทั้งที่ยังเป็นลูกไก่ขายได้ราคาแพงกว่าไก่เนื้อเสียอีกมันมีแต่อนาคตสดใสไม่เข้าใจทำไมพ่อกับแม่ถึงห้ามในภายหลังที่ผมแพ้พนันทำให้เงินขาดมือในภายหลังที่ผมแพ้พนันทำให้เงินขาดมือถึงเริ่มเข้าใจอาชีพนี้รายได้ไม่แน่นอนสู้หางานทำเป็นหลักเป็นแหล่งไม่ได้แต่จะไปถึงตรงนั้นได้ก็ต้องเริ่มจากการเรียนเป็นพื้นฐานสำคัญของชีวิตแต่กว่าผมจะคิดได้ตามที่บอกผมต้องพบเหตุการณ์สยองคือในช่วงนั้นที่ผมมัวเมากับไก่ชนตัวโปรดมีขังในสุ่มนับ10 ตัวในเย็นวันหนึ่งยายคนเลี้ยงวัวลูกจ้างของป้าใหญ่ได้มาที่บ้านของผมมาถึงก็มองไก่ของผมแบบแปลกๆจะเปรียบเทียบยังไงดีเอาเป็นว่าเหมือนคนที่เอาแต่จ้องมองอาหารที่ชอบกินแต่ไก่ของผมมันยังเป็นไม่ใช่ของกินสักหน่อยในตอนนั้นผมก็เข้าใจว่ายายมาเอาข้าวสารกับเอาข้าวของใช้ที่บ้านป้าใหญ่เหมือนอย่างเคยปกติหน้าที่ตรงนี้จะเป็นของตาที่เลี้ยงวัวพอยายถามขออุ้มไก่ตัวนี้ได้ไหมตัวที่อยู่ในซุ้มผมก็ใจดีเอามันออกมาให้ยายอุ้มกับลูกขนเล่นตอนนั้นผมเข้าใจไปเองว่ายายก็ชอบเลี้ยงไก่ชนเหมือนกันต่อมาก็ขออุ้มอีกตัวเช้าวันต่อมาผมต้องใจสลายเมื่อไก่ชนทั้ง2 ตัวนอนตายโดยไม่ทราบสาเหตุทั้งที่เป็นวัยที่กำลังเหมาะในการฝึกเข้าสังเวียนและมันไม่ใช่ไก่ตัวสุดท้ายที่ตายในสภาพนี้เรื่องนี้ได้ไปถึงหูป้ารองแกได้มาหาผมและบอกกับผมอย่าได้ให้ยายเลี้ยงวัวมาใกล้อีกไม่ว่ากับคนหรือสัตว์เลี้ยงก็แกเป็นปอบป้ากำลังหาทางไล่อยู่ในตอนนั้นแม่กับผมยังเคืองป้ารองเรื่องย่าผมไม่คิดจะพูดด้วยเลยในภายหลังผมไปขอโทษป้าขอให้ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมจนกระทั่งในคืนหนึ่งที่เกิดเรื่องในเมื่อไก่ของผมตายบ่อยหาสาเหตุไม่ได้จนจะหมดเล้าอยู่แล้วผมเลือกจะหาคำตอบด้วยตัวเองในกลางดึกผมได้ยินเสียงไก่ร้องและเสียงชักผมรีบวิ่งลงจากบ้านมาดูแต่ในตอนนั้นทุกอย่างเงียบสนิทไปหมดแล้วเหลือเพียงเสียงเห่าหอนของหมาแต่ผมก็แปลกใจนะบ้านเรามีหมาตัวเดียวทำไมตอนนั้นเสียงเห่าหอนเหมือนมีหมาเป็น10ตัวเลยคืนต่อมาเสียงไก่ร้องแปลกๆอีกแล้วผมลงมาก็เห็นมันตายสภาพเดิมกับไก่2 ตัวแรกในคืนต่อมาอีกผมตัดสินใจนอนเฝ้าเลยครับผมนอนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่กลางมุ้งนอนมันหน้าบ้านนี่แหละครับกะจะเฝ้าดูให้เห็นจะว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอผมปิดไฟใต้ถุนบ้านกำลังจะล้มตัวลงที่นอนเสียงหมามันก็บรรเลงเห่าหอนยาวมาเป็นสายนี่ผมก็เพิ่งจะรู้วันนี้แหละว่าแถวนี้หมาเยอะมากคนข้างบนอาจเอาหมามาเลี้ยงเพิ่มก็ได้ผมเข้าใจไปเช่นนั้นจนในคืนหนึ่งบรรยากาศรอบบ้านมันสุดจะวังเวงก็ว่าไปนั่นคือมันเป็นคืนเดือนมืดเสียงใบไม้พัดรู่ลมประสานเสียงกับเสียงเห่าหอนของหมาฟ้าร้องเรียกฝนอยู่เป็นระยะสายฝนที่เริ่มรินมาเป็นสายโปรยปลายมันเหมือนบรรยากาศในหนังผีไม่มีผิดผมรีบเอาผ้าคลุมหัวเหลือแต่หน้าโผล่ออกมาเพื่อที่จะจับตามองที่สุ่มไก่ทันใดนั้นเองสายตาผมก็เหลือบไปเห็นแมวสีดำตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่อย่างกับหมาแต่มองยังไงมันก็เป็นแมวละครับมันพยายามเดินไปเดินมารอบสุ่มไก่แล้วอยู่ๆไก่ก็ชักผมร้องเฮ้ยแมวดำตัวนั้นก็หายไปโดยที่ผมไม่ได้คาดสายตาเลยแม้แต่นิดเดียวตอนนั้นผมขนลุกตั้งเลยความหนาวเย็นมาปกคลุมทั่วร่างกายเสียงไก่ชนผมดิ้นเสียงกระพือปีกสะบัดและร้องเสียงดังสนั่นแข่งเสียงฟ้าเสียงฝนเพียงไม่กี่อึดใจก็เงียบไปผมรีบเปิดผ้าคลุมออกแล้วรีบวิ่งไปเปิดไฟกับตะโกนเรียกพ่อแม่ให้ลงมาดูปรากฏว่าไก่ชนผมตายสนิทไม่มีร่องรอยอันใดจะบ่งบอกได้ว่าถูกแมวตัวนั้นกัดตายในเมื่อมันยังไม่ทันได้เข้ามาในสุ่มไก่พ่อกับแม่ยืนนิ่งมองไก่กับตัวผมด้วยอาการตะลึงก่อนที่แม่จะเอ่ยขึ้นมาเบาๆว่าต้องใช่แน่ๆตามที่ป้ารองบอกยายคนเลี้ยงวัวเป็นปอบแกมาในร่างของสัตว์ได้หลายประเภทตั้งแต่ที่ยายได้ย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านมีคนตายกับสัตว์เลี้ยงตายบ่อยเพราะเขาเชื่อกันว่ายายแกเป็นปอบทำให้คนตายลักษณะการตายคือผิวแห้งซูบผอมปากแห้งผากเหมือนคนขาดน้ำผมไม่รู้ว่าแม่กับป้ารองไปญาติดีกันตอนไหนรวมทั้งเชื่อเรื่องปอบด้วยทั้งที่แม่เรียนจบมาทางด้านวิทยาศาสตร์อาจจะด้วยช่วงนั้นผมมัวเมากับไก่ชนและการพนันอยู่ก็เป็นได้ภายหลังจากยายเลี้ยงวัวถูกไล่ไปป้าใหญ่ก็มาคุยกับแม่เรื่องที่สงสัยมานานแล้วเรื่องยายเป็นปอบมาสิงกินหญ้าถ้าเชื่อป้ารองตั้งแต่แรกย่าคงไม่จากเราไปเรื่องนี้ผมเองไม่เข้าใจแต่ก็คล้อยตามไปเกิน 50% ก็เพราะตอนที่เห็นแมวดำหรือหมาดำก็ตามแต่เข้ามาเรียบเคียงสุ่มไก่ทันใดนั้นไก่ก็ตายนั่นแหละมันเป็นภาพติดตากับสยองใจผมมาจนทุกวันนี้และเช่นเคยค่ะหากชอบกดถูกใจกดติดตามและแชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ